อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้แอดมาทำเมนูตูมิสซัมบัลอิกันบีลิสเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากนำหอมแดงใส่ในเครื่องปั่นตามด้วยกระเทียมขิงแล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยจากนั้นก็ไปปั่นให้ละเอียดค่ะให้ได้ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปพอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ปลากระตักแห้งลงไปทอดปลากระตักให้สุกเหลืองกรอบเลยนะคะพอปลาสุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นเสด็จน้ำมันแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยใส่เครื่องที่ปั่นไว้เมื่อกี้ลงไปใส่พริกแห้งปั่นละเอียดลงไปจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องแกงจะสุกได้ที่นะคะพอได้ที่แล้วก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยใส่น้ำตาลแว่นลงไปตามด้วยน้ำมะขามเปียกซอสหอยนางรมจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลแว่นจะละลายหมดนะคะพอได้ที่แล้วก็ใส่ปลากระตักที่ทอดไว้เมื่อกี้ลงไปคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ลงไปตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวลงไปแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะพอได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะตักเสิร์ฟใส่จานแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูตูมิสซัมบัลอิกันบีลิสเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะปลาทอดกรอบอร่อยเข้ากันสุดๆเลยค่ะลองทำตามกันดูนะคะ